ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเรื่องของงานเรื่องของชีวิตเนี่ยมันเริ่มล้นมือมากเกินไปแล้วผมเองครับก็เคยอยู่ในจุดนั้นเหมือนกันและเครื่องมือหนึ่งนะที่สามารถช่วยผมบริหารจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นมากเลยเนี่ยก็คือตัวของ Notion ครับ Notion เนี่ยทำให้ชีวิตของผมง่ายขึ้นมากและผมเชื่อว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นด้วยและถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่เคยใช้ Notion มาก่อนในคลิปนี้ผมจะอธิบายออกมาให้เข้าใจง่ายแม้แต่มือใหม่ก็ยังสามารถเข้าใจและเอาไปปรับใช้ได้อย่างแน่นอนครับถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ยคุณจะเก็ตไอเดียเลยว่าคุณจะสามารถเอา Notion ไปต่อยอดกับตัวของคุณได้ยังไงและเดี๋ยวผมจะมีแจก Notion Template ที่ผมใช้เนี่ยให้กับคุณฟรีๆด้วยสำหรับใครที่ Notion มันเป็นเรื่องที่ใหม่มากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนเนาะว่า Notion เนี่ยจริงๆมันก็คือ productivity หรือว่า note taking apps เป็นโน้ตที่เอาไว้จดเรื่องราวต่างๆแบบเรียกว่า organize ได้ทุกอย่างเลยเราสามารถทำเป็น Excel ก็ได้สามารถทำเป็น table สามารถทำเป็น graph หรืออะไรก็ได้คือมันเป็นเรียกว่า customized note taking app และทีนี้ผมจะมาโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเวลาที่ผมใช้เนี่ยหรือวิธีการที่ผมใช้มันเป็นยังไงบ้างซึ่งของผมเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีการ advanced อะไรเลยครับคือเน้นใช้จริงแล้วก็เน้นประสิทธิภาพในการใช้ไม่ต้องเน้นให้มันดูหวือหวาหรืออะไรนี่คือหน้า Notion Page ของผมนะครับคือเวลาผมเปิดมาในแต่ละวันเนี่ยก็จะโผล่มาในหน้านี้เลยซึ่งยอมรับครับจริงๆมันไม่ได้สะอาดขนาดนี้หรือว่าเนียบขนาดนี้นะจริงๆมันเมสซี่มากแต่ว่าผมจัดให้มันดูเรียบง่ายแล้วให้มันดูคลีนมันจะได้ไม่ดูเละเทะเกินไปเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ทีละอย่างเลยเนาะเดี๋ยวเริ่มจากฟังก์ชันในหน้าแรกก่อนแล้วกันคือในหน้าแรกเนี่ยผมจะเริ่มจากฝั่งซ้ายเนาะจะเป็นเรื่องของแคตตากรีต่างๆที่ผมให้ความสำคัญในชีวิตก็เป็นเรื่องของ work เรื่องของ finance เรื่องของ personal development แล้วก็ others ส่วนคอลัมน์2กับคอลัมน์3เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของงานหรือสิ่งที่ผมต้องทำในแต่ละวันแล้วก็ในแต่ละอาทิตย์แล้วก็ในแต่ละปีด้วยอย่างคอลัมน์2คอลัมน์3ใช่ไหมมันจะเป็น to do list สิ่งที่ผมทำใน full time work ก็คือตอนนี้เป็นเรื่องของ content และside hustle ถ้าผมมีเพิ่มผมก็จะใส่เข้าไปแล้ว personal ก็คือกิจวัตรหรือกิจกรรมส่วนตัว weekly task ครับอะไรที่มันเป็นงานรายอาทิตย์เนี่ยผมก็จะมา list ใส่ตรงนี้เหตุผลที่ผมทำเป็น2คอลัมน์เนี่ยคือมันค่อนข้างดูง่ายอย่างเช่นอาทิตย์นี้ผมมีแผนว่าจำเป็นจะต้องอัดคลิป1คลิปใช่ไหมแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมจะทำวันนี้ผมก็จะมีแถวข้างขวาให้เห็นแล้วว่าอาทิตย์นี้ผมต้องทำอะไรบ้างและในแต่ละวันผมค่อยมาจัดงานตารางเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จในแต่อาทิตย์นั้นๆแล้วก็ส่วนถัดมาก็คือตัวของ yearly goal ครับอันนี้เป็นส่วนที่ผมชอบมากๆมันทำให้ผมเห็นว่าผมกำลังทำตามเป้าหมายของตัวเองได้จริงๆหรือเปล่าแล้วผมจะมี track bar ด้วยว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าผมทำได้ยังไงและทุกคนเนี่ยก็สามารถเอาไปทำตามได้ด้วยเพราะเดี๋ยวผมจะให้เทมเพลตเนี้ยกับทุกคนกลับไปนะฮะเดี๋ยวเริ่มแรกเรามาดูกันตรงส่วนของ work ก่อนแล้วกันส่วนของ work เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ content creation นะครับหรือก็คือช่องปกรณ์วินที่ผมทำอยู่นี้นี่เองแล้วก็สื่อโซเชียลอื่นๆถ้าหลักๆที่ผมใช้บ่อยสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของ content system ครับใน content system เนี่ยจะเป็นหน้าที่ผมวางแผนคอนเทนต์ทุกอย่างเลยเนาะก็จะเป็น stage ต่างๆตั้งแต่การวางแผนการตัดต่อการถ่ายคลิปตอนนี้ผมสามารถเห็นได้ชัดเลยว่ามีงานอะไรอยู่ในกระบวนการหรือว่าอยู่ใน pipeline ของผมบ้างถ้าเกิดผมให้ดูเป็นตัวอย่างสักอันเนาะในแต่ละงานที่ผมวางแผนเนี่ยก็จะมีเป็นตัวนี้อย่างตัวอย่างเนาะว่าเวลาผมวางแผนเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็นเซกชันข้างในลึกเข้าไปอีกว่าตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดดีเทลของคลิปวิดีโอของผมแต่ละคลิปว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหนแล้ววิดีโอทำเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องอะไรtype เป็น long form short form หรือว่า live แล้วก็ลิงก์ไป YouTube นะครับแล้วในนี้ผมก็จะมีแบ่งเป็นหัวข้อแบ่งเป็น thumbnail แบ่งเป็นshort list ที่ผมจะต้องเก็บถ่ายในแต่ละซีนแล้วก็จะมีเรื่องของตัวสคริปต์ต่างๆที่ผมได้วางแผนเอาไว้จะมีเรื่องของ research and notes ที่ผมได้เตรียมเอาไว้ในการทำแต่ละคลิปซึ่งตรงนี้จะเห็นว่ารายละเอียดดีเทลมันค่อนข้างเยอะมากๆและผมครับจริงๆได้ทำไอ้ตัว Notion Template เนี้ยสำหรับตัวของคอนเทนต์เนาะออกมาให้เป็นตัวของ Digital Product ด้วยให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดแล้วไปทำตามกันได้เลยเพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมใช้จริงๆแล้วมันเวิร์กมากๆและอยากให้ทุกคนได้ไปใช้กันเพราะผมรู้ดีว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยหลายๆครั้งมันปวดหัวมากขนาดไหนที่เราจะต้องมาจัดการทุกคลิปและบางครั้งเวลาเราลงคลิปบ่อยมากขึ้นมันจะเริ่มจัดการได้ยากขึ้นการมีเครื่องมือหรือ tools ที่ดีในการ manage หรือว่า track ทุกอย่างผมเชื่อว่ามันทำให้เราเครียดลงน้อยลงเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนาะผมได้แปะลิงก์ไว้ในใต้ description นะครับเกี่ยวกับตัว content system ตัวนี้ซึ่งสามารถลองไปดูกันได้ครับว่ามันตอบโจทย์คุณหรือเปล่าและต่อมาครับในส่วนของ finance เนี่ยผมก็จะมีตัว track นะครับที่เอาไว้
track การลงทุนของผมซึ่งผมเคยทำไว้ตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เนาะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยคือใช้น้อยลงมากเพราะว่าออกมาทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมรายได้มันก็ขึ้นลงก็เลยไม่ได้มีการแบ่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วเหมือนตอนที่ทำงานประจำอยู่ก็สำหรับใครที่สนใจเนาะอยากจะเอาตัวนี้ไปใช้ผมก็มีแปะไว้ในเทมเพลตเหมือนกันอันนี้ให้ฟรีได้เลยครับแล้วอยากดูวิธีการใช้งานเนี่ยก็สามารถกดดูได้ที่ลิงก์คลิปตรงนี้เลยนะครับเป็นตัวผมเมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะ ต่อมาครับในส่วนที่ผมชอบมากก็คือโซนของ personal development personal development เนี่ยตรงนี้จะมีหลายเซกชันมากเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละอันนะครับว่ามันมีนี่แหละองค์ประกอบเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตของผมมากที่จนผมต้องสร้างเป็นแคตตาล็อกขึ้นมาเริ่มแรกครับก็เป็น book notes ก็คือหนังสือทุกอันที่ผมได้อ่านผมก็เอามาจัดเรียงไว้ตรงนี้แบ่งเป็นแคตตากรีแล้วก็สรุปหนังสือต่างๆที่ผมได้อ่านซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในลิงก์ของฟรีเทมเพลตด้วยเนาะเผื่อทุกคนอยากจะไปอ่านสรุปของหนังสือต่างๆที่ผมชอบซึ่งอันนี้เป็นท็อป4เล่มนะครับที่ผมสรุปได้เต็มที่ที่สุดก็ลองไปอ่านกันได้ตัวของ resonance calendar ครับ resonance calendar เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการเอาทุกข้อมูลที่รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกับเราหลายๆครั้งเวลาเราฟังอะไรแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันใช่สิ่งนี้เราชอบแล้วเราไม่ได้เก็บเอาไว้เนี่ยมันก็จะหายไปแล้ววันหนึ่งเราจะลืมใช่ไหมแต่ผมเรียนรู้ที่อยากจะเก็บหรือ collect สิ่งนี้เอาไว้ครั้งแรกที่ผมได้แรงบันดาลใจในการทำสิ่งนี้คือมาจากอาลีอับดาวครับอาลีอับดาวเป็นยูทูบเบอร์ด้าน productivity ที่ผมชอบมากและแบบเป็นไอดอลผมเลยเขาครับคือคนที่ทำให้ผมเริ่มต้นสนใจ Notion ในครั้งแรกคือผมเห็นคนหนึ่งที่แบบมีแอป Notion แล้วเขาจดทุกอย่างในชีวิตจริงๆอยู่ในโทรศัพท์เขาแล้วมันเป็น database ตอนที่แรกที่ผมเห็นผมว่ามันโคตรเท่เลยนะมันเท่มากจนแบบต้องไปดาวน์โหลดมาทำบ้างแล้วก็ลองมาทำเองซึ่งพอทำเองมันก็ไม่ได้เท่เหมือนตอนดูคนอื่นเนาะแต่ว่าก็นี่แหละเผื่อให้เป็นวายให้ทุกคนเห็นว่าถ้าผมไปฟังอะไรแล้วผมชอบเนาะอย่างเช่นเป็นเรื่องของ 7 productivity tricks จากคุณ Tim Ferriss ผมก็มีการจดโน้ตเอาไว้เพื่อวันนึงผมอยากเอามาทำคอนเทนต์อยากออกมาเล่าผมก็สามารถมานั่งดู resonance calendar ของผมได้ว่าผมเคยชอบอะไรบ้างซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มีแปะบางส่วนเอาไว้นะครับส่วนถัดมาก็คือเรื่องของ goal tracker หรือก็คือการติดตามเป้าหมายที่ทุกคนเห็นตรงมุมล่างขวานี้นั่นเองที่มันขึ้นมาในหน้าแรกอันนี้ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก NAC นะครับส่วนตัวก็คือดูว่าของ NAC เป็นยังไงแล้วก็ลองนำมาปรับตามดูจริงๆก็แอบแกะแล้วเนาะแล้วลองมาทำตามก็จากที่เห็นเนาะการแบ่งเป้าหมายต่างๆก็จะแบ่งเป็น1 ปี 2-3 ปีแล้วก็ 4-5 ปีผมก็ได้ใส่เป้าหมายของผมเอาไว้ครับในแต่ละอย่างและถ้าทุกคนนำไปปรับใช้เนาะก็สามารถมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยนเป้าหมายในจุดด้านล่างได้เลยคือด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นการ break down เป้าหมายของเราออกมาเป็นสเต็ปขั้นตอนเหมือนเป็น milestone ให้แบบเป็นจุดที่เราแบบเช็คพอยต์ไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาเราทำงานอะไรเนาะเราควรจะแบ่งเป็นมินิโกเล็กๆเพื่อเราจะได้ไม่รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วรู้สึกว่าเดินตามและเห็น progress ของตัวเองได้อย่างเป้าหมายที่ผมแฮปปี้มากในปีนี้ก็คือการมี Digital Product ก็คือตัว Content System นั่นเองที่ผมสามารถทำได้แล้วคือผมใช้เวลาแบบเป็นปีเลยกว่าจะได้เริ่มทำจริงๆแล้วเพิ่งทำได้สำเร็จเนาะแล้วก็เรื่องของ YouTube เชื่อไหม YouTube ผมเนี่ยยังไม่เป็น Partnership เลย ยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงเลยก็ยังถือว่า on track อยู่เนาะก็ตอนนี้เหลืออีกช่องเดียวแล้วที่จะสำเร็จก็คือ 4,000 ชั่วโมงก็คือได้หมดละเหลือแค่เนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 3,700 ชั่วโมงอีก300ชั่วโมงเองก็ทำกันต่อไปนะฮะนี่แหละก็ถือว่าเป็นการได้ track เป้าหมายตัวเองว่าเรามาไกลขนาดไหนแล้วต่อมาครับเรื่องของ self assessment สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่อยากจะวิ่งตามความฝันของตัวเองเนาะและหลายๆครั้งเรามักจะรู้สึกหลงทางรู้สึกไม่ชัวร์รู้สึกสงสัยในตัวเองและสิ่งที่สามารถช่วยผมไว้ได้มากคือการตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยๆครับและในนี้มันเป็นลิสต์คำถามที่ผมเคยเอาทำเป็นคลิปวิดีโออยู่เกี่ยวกับการทำความรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นถ้าใครสนใจเนาะสามารถกดดูได้คลิปตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าในนี้เนี่ยมันจะมีเรียกว่าดีเทลคำถามที่เยอะกว่ามากที่ผมเอาไปทำในคลิปก็ทุกคนครับสามารถลองเอาไปตอบคำถามกับตัวเองได้แล้วผมเชื่อเลยว่าคุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นมากๆส่วนถัดมาที่ผมเอาไว้ใช้เนาะก็คงจะเป็นในส่วนของตัวเทรนนิ่งเวลาผมไปเรียนรู้อะไรมาผมก็จะเอามาเก็บเป็น Data เอาไว้ตรงนี้ซึ่งเอาไว้ติดตามว่าผมเรียนอะไรบ้างและทุกอย่างที่ผมเรียนเนื่องจากเวลาหลายๆครั้งเวลาเราเรียนอะไรเราจดไว้ในสมุดใช่ปะพอเราจดไว้ในสมุดเนี่ยบางทีเวลาเรากลับมาอ่านเราไม่รู้ว่าเราอยู่ในหน้าไหน แต่ถ้าหากเราจดเป็นใน Notion ทำเป็นตารางอย่างนี้เลย
ทุกอย่างมันจะหาได้ง่ายมากและนี่คือข้อดีของการใช้ Notion ครับที่มันต่างจากการจดโน้ตทั่วไปคือมันทำให้เราหามันได้ง่ายถ้าหากเรา organize หรือว่าวางโครงสร้างมันดีไว้ตั้งแต่แรกและส่วนถัดมาก็คือเรียกว่า logbook for my creative พอผมมาทำด้านของคลิป YouTube หรือคอนเทนต์มากขึ้นเนี่ยไอเดียมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆและการจดเก็บไอเดียครับมันจะสามารถต่อยอดให้กับงานของเราได้เยอะมากโดยเฉพาะใครที่ทำคอนเทนต์นะหลายๆครั้งเวลาที่เราเจอผลงานใครแล้วเราชอบมากเลยเนี่ยอย่าแค่ชอบแล้วก็ปล่อยมันเฉยๆนะพยายามสกรีนช็อตหรือกดเซฟแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเก็บไว้เป็นแคตตากรีเราแล้วดูว่าเราชอบสิ่งเหล่านี้แล้วเราวันหนึ่งเราจะสามารถกลับมาย้อนดูแล้วดูว่าเราสามารถขโมยบางอย่างจากผลงานเหล่านั้นได้หรือเปล่าถ้าหากใครไม่เคยรู้คอนเซปต์เรื่องของการขโมยผมมีทำคลิปไว้เหมือนกันนะครับสามารถลองกดไปดูกันได้นะจะเป็นประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอนว่าการขโมยกับการก๊อปปี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงและอย่างสุดท้ายของพาร์ท personal development ก็จะเป็นเรื่องของ someday maybe list เป็น list ที่ผมเอาไว้ใช้เขียนเกี่ยวกับสิ่งที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะลองทำดูเนาะก็ถ้ามีโอกาสได้ทำก็จะแฮปปี้มากๆสิ่งนี้ถ้าผมแชร์เล่นๆเนาะผมอยากจะลองไปทำงานต่างประเทศดูลองไปทำงานกับคนที่ผมชื่นชอบไม่แน่นะอาลีอับดาวอะไรอย่างเงี้ยลองฝันไว้ก่อนก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะลองสมัครไปดูเผื่อว่าอาจจะติดเราจะได้ลองไปเรียนรู้ culture บ้านเขาและเผื่อเอามาปรับใช้กับสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ personal development นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยของ Notion ผมก็จะเป็นเรื่องของ quick notes คือพอกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นรวมโน้ตต่างๆที่ผมจดเอาไว้คือในส่วนนี้เชื่อไหมเป็นส่วนที่ผมใช้บ่อยเกือบจะที่สุดละแต่ผมไม่ได้ใช้ผ่านคอมนะผมใช้ผ่านโทรศัพท์ก็ถ้าหากดูในโทรศัพท์ผมเนี่ยในหน้าโฮมเนาะผมจะมีอันนึงที่สามารถสไลด์ขึ้นได้อย่างนี้แล้วมันจะขึ้นว่า quick notes แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บผมก็จะสามารถโน้ตสิ่งที่กำลังอยากจะจดได้หรือว่าสิ่งที่แบบเฮ้ยเป็นไอเดียที่ดีว่ะผมก็จะเปิด Quick Note แหละแล้วก็จดแล้วมันจะรวมแบบไอเดียทุกอย่างไว้ในนี้ซึ่งผมว่านี่คือฟังก์ชันที่โคตรสะดวกแล้วเราค่อยมาบริหารจัดการจัดเก็บในไฟล์ต่างๆอีกทีนึงและสุดท้ายนี้ครับหวังว่าคุณจะสามารถนำ Notion ตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้กับ Workflow ของงานตัวเองได้นะครับอะไรที่มันสามารถปรับเปลี่ยนเป็นแนวทางของตัวเองได้เลยเนี่ยผมเชียร์ให้ปรับครับเพราะสุดท้ายความสนุกของ Notion มันคือการที่เรา Customize หรือปรับมาให้มันเหมาะกับตัวเรานั่นเองและแน่นอนของผมก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณและของคุณก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับผมซึ่งเนี่ยผมว่ามันคือศิลปะมากๆและอยากให้ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับท้ายที่สุดนี้ก็ถ้าหากใครสนใจอยากอ่านอีบุ๊กเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการค้นหาคุณค่าในตัวเองผมได้มีการเขียนไว้แล้วด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณได้เกี่ยวกับการกลับมาดูว่าเรานั้นมีคุณค่าอะไรที่สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้บ้างและเชิญชวนให้ตัวคุณนั้นเนี่ยออกมาแชร์เรื่องราวเหล่านั้นให้กับผู้คนได้ฟังกันเพราะคุณจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจมากมายให้กับใครสักคนได้อย่างแน่นอนก็สำหรับวันนี้ครับผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้และถ้าหากอยากจะดูคลิปแบบนี้เพิ่มเติมเนาะผมแนะนำเป็นคลิปนี้เลยครับถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการทุกอย่างเนี่ยเราคงจะไม่สามารถไม่พูดถึงการบริหารเวลาไม่ได้และในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ว่าไอ้เจ้ามะเขือเทศลูกนี้จะเพิ่มเวลาให้กับคุณกลายเป็น25ชั่วโมงต่อวันได้ยังไงสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ